ไม่กล้าเดินออกไป เดี๋ยวลมมันหอบเลยใครที่ได้ยินเสียงคือเสียงพายุผ่านข้างบนตึกนะฝนแทบไม่มีเลยนะครับ มีแต่ลมอย่างเดียวเลยไม่เดินออกนะครับคิดเลย ใช่คือมันกระพือจนทุกคนรู้สึกได้นะครับว่าพายุมาแล้วคือทุกคนออกมานอกห้องโดยไม่ได้นัดหมายนะครับฟ้าเมื่อกี้โผล่ไปดูดมันแดงแล้วนะครับคือทุกคนออกมานอกห้องโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะเพราะว่ามันแรงถึงขนาดว่ากระพือตึกนะฮะตึกสั่นอะตึกโยกอะเนี่ยตึกโยกเนี่ยตอนนี้ตึกโยกอยู่เลยผมไม่เดินออกไม่นอกประตูนะครับเดี๋ยวถูกลมหอบขึ้นไปมีตะข่ายก็ช่วยไม่ได้นะครับติดเป็นแมงมุมเป็นยุงเลยอารมณ์เสียงเหมือนรถ10 ล้อวิ่งอยู่บนหลังคาโหตึกสั่นครับตึกสั่นมากโหสั่นสุดๆเลยฮะตึกสั่นสุดๆเลยครับ
านี้นะครับ ไม่มีอะไรเหมาะที่สุดสำหรับการสวดบารมีหลวงปู่ทวดนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้โหตึกสั่นมากนะสั่นที่สุดเลย โอ้โหคือตามถ้าตามการออกแบบนะครับทำออกแบบทางวิศวกรรมเนี่ยตึกสั่นถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นการให้ตัวทางวัสดุศาสตร์นะครับ คิดถึงอาจารย์สิทธิชัยเลยนะ ที่แกที่สอนมานี่คือได้มาเจอตัวของจริงสั่นนะก็สั่นขนาดไม้แขวนเสื้อที่แขวนไว้ว่ามันจะประมาณ4 ลิตรหล่นไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับคือรออยู่นอกประตูนี่มี2 อย่างนะครับแต่วิ่งไปบนไดหนีไฟจริงเล่าเรื่องเกี่ยวกับพายุก็ดีนะครับ เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆเป็นประเทศศักดิ์สิทธิ์นะครับ นับถือเทพเจ้าแห่งพายุ เพราะว่ามีหลายครั้งนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยถูกคุกคามโดยภัยของสงครามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมองโกหรือจีนยกเรือเข้ามานะครับที่จะมาสู้กับเตรียมจะมายึดญี่ปุ่นนะครับเตรียมจะมาสู้กับญี่ปุ่นก็มักจะมีเหตุนะครับที่มาช่วยเหลือญี่ปุ่นเสมอก็คือภัยธรรมชาตินะครับหรือเรียกว่าพายุนี่แหละนะครับอยู่ในทะเลญี่ปุ่นนะครับพายุที่มาถล่มเนี่ยที่มาถล่มพวกกองเรือที่เข้ามายึดญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าพายุแห่งเทพเจ้านะครับหรือเรียกว่ากามิกาเซ่นะครับกามิกาเซ่นี่ก็จะเป็นพายุในตำนานของที่เป็นพายุเทพเจ้าที่คอยช่วยเหลือญี่ปุ่นเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยเกี่ยวข้องกับทางด้านนับถือสภาพนี้และลมฟ้าอากาศอยู่เสมอนะครับวันนี้ก็ไปขอพรเจ้าข่าวพายุโอ้ยถึกสั่น เริ่มเมาไปขอพรเทพเจ้าพายุมาแล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาเลยหรอกคนก็มาดูนอกตึกกันเยอะอยู่เหมือนกันนะมาแล้วครับมารอบใหญ่โอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยครับไม่เคยเห็นลมอะไรที่พัดตึกได้สั่นขนาดนี้นะความเร็วลมน่าจะ200 กว่านะครับนี่ตึกสั่นตลอดเวลาเลยนะโอ้ยเสียงจากรถบรรทุกวิ่งอยู่บนหลังคาโรงแรมอ่ะคนบอกให้ดูหน้า
มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอยู่หลายคนนะฮะออกมาดูกัน ว้าว มาแล้วครับแรงมาก ตึกสั่นมากเลย ฝรั่งมันก็ชิลมากนะ จิบเบียร์เย็นๆ ไปพร้อมกับพายุ ว้าวว้าวคือไม่แน่ใจมีใครเห็นตัวเน็ตไหมครับมันจะมีเน็ตอยู่นะครับ มีเน็ตอยู่ เน็ตนั้นกระพือได้นะครับดูตรงนี้ดีกว่าจะเห็นเน็ตกว่านะคือตึกสั่นมากเลยนะครับตอนนี้โอ้ผมว่าผมไปหาเบียร์มานั่งดูดีกว่าไหมจนกว่ามันจะผ่านก็พายุนะครับถ้ามันนิ่งนะครับ แสดงว่าเราอยู่ในตาพายุ ถ้ามันยังไม่นิ่ง แสดงว่าเรายังไม่ผ่านนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบ เดี๋ยวค่อยดูนะมืดๆอย่างนี้ปุ๊บมันจะใสแบบเงียบลมสนิทเลย แล้วก็จะอีกทีก็จะเร็วมาก เพราะว่ามันอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางพายุ นี่ผมไม่แน่ใจวันนี้คือจุดศูนย์กลางยังนะครับ แต่ผมว่ายังไม่ถึงจุดศูนย์กลางนะครับ น่าจะเป็นระดับโซนเหลืองนะ
นี่ใกล้จะเริ่มนิ่งแล้วฟังเสียงสิครับ ตึกสั่นด้วยนะฮะ ตึกโคตรโยกเลยฮะ ฝนไม่ค่อยมีนะครับ พอมันอยู่ใกล้ๆตัวใจกลางพายุเนี่ย มีแต่ลมนะครับ ฟังเสียงลมเนี่ย นี่ขนาดอยู่ในตึกนะครับ สั่นมากนะตึกตอนนี้ โอ้โหโคตรสั่นเลยครับ โอ้ยโคตรสั่นเลยครับสั่นมากครับ สั่นระดับ4เลยครับ ดีแล้วครับที่ย้ายมา โรงแรมนี้เมนพักเกนเฮาส์พักเกนเฮาส์นะว่าหลังคาปลิวไปแล้วนะ ผมว่าไปเอาเบียร์มานั่งดูดีกว่านะครับ ได้เวลานั่งแล้วให้ดูเพื่อนนะครับ โอ้โหดูเสียงลมนะ แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ตึกก็สั่นขึ้นเรื่อยๆเลย แต่ว่าตึกเขาออกแบบดีมากเลยครับ ไม่มีแบบแอดอาร์ตออดแอดอีดอะไรสักอย่างนะถ้าเป็นของไทยนี่นะว่ากระเบื้องแบบกระเบื้องลั่นแล้วนะข้ามไปอุ้ยเสียงแบบคนลุกมากนะ
เสียงแบบวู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 ไม่มีใครอยู่ในห้องแล้วนะครับตึกชั้นผม เพราะว่าข้างในห้องมันสั่นมากนะฟังเสียงนะก็ เล่นมุกหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเครียดกัน ก็พายุขนาดใหญ่นะพายุระดับทอร์นาโดเนี่ยเราเรียกว่าทัสึโบมินะครับทัสึโบมิก็ขนาดใหญ่อะทัสึโบมินะครับ ก็จะมีดาราหนัง AV คนหนึ่งชื่อว่าน้องทัสึโบมินะครับก็ใหญ่มากนะครับขนาดใหญ่มากนะแล้วก็พอเราก็จะมีนางเอกดารา AV คนหนึ่งนะครับที่คนไทยเรารู้จักดีเรียกว่าโซระ ROE นะครับโซระเนี่ยก็โซระ ROE ก็แปลว่าท้องฟ้าแจ่มใสเป็นสีฟ้านะครับก็ไม่มีอะไรมากก็นึกถึงสองคนนี้ขึ้นมา ก็หวังจากผ่านน้องสตือโบมิไปเราก็จะเห็นน้องโซระ ROE นะครับมาแล้วครับแรงมากประตูดูดเลยทางหนีไฟอยู่ทางนู้นนะครับ เตรียมกระเป๋าแล้วเรียบร้อยนะครับ จัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วสายไฟแยกหมดแล้วนะไฟจ่ายก็สแตนบายแล้วนะครับตึกสั่นตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่าพายุนี่แรงมากถึงขนาดว่าพัดตึกได้เลยนี่ถ้าใครกลัวภัยพิบัตินะครับ ผมบอกแล้วว่านี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่จะต้องตื่นเต้นมากๆนะฮะเงียบมันยังไม่เงียบนะครับเดี๋ยวให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับพายุนะครับ พายุเวลาเราพูดถึงพายุเนี่ยเราแบ่งเป็น5ระดับนะครับระดับ F1 F2 F3 F4 F5 นะครับ F5 นี่ก็เป็นชื่อทำให้ตายของบ็อกเลสเนอร์นะครับถ้าเกิดใครเคยดู WWE WWF บ็อกเลสเนอร์ตอนนี้ไปเป็นนักในการฟุตบอลแล้วนะครับเมื่อก่อนประสบความสำเร็จมาก
นะครับเสร็จแล้วเป็นนักการฟุตบอลเสร็จตอนนี้เป็นนักสู้ UFC แล้วนะครับก็ F1 เนื่องถือเป็นความแรงที่สุดนะครับแรงระดับไหนเขาบอกว่า in the finger of the god นะครับพระเจ้าที่สร้างจักรวาลก็เท่ากับฟิงเกอร์ของนิ้วของพระเจ้าที่ปั้นโลกนะฮะ ก็ใหญ่มากนะครับก็ในระดับ F1 นะครับไม่ค่อยเกิดนะฮะถือว่าเป็นพายุระดับมวลมนุษยชาติครั้งหนึ่งที่เกิดเมื่อกี้อ่านข่าวไทยเขาบอกลดลงเหลือระดับ4แต่ว่าผมดูทีวีญี่ปุ่น NHK ยังเป็น Inter Level 5อยู่นะครับยังไม่ได้ลดระดับลงนะฮะแล้วก็อัพโตนะครับก็คือแรงขึ้นเรื่อยๆโอ้ยตึกสั่นมากตึกสั่นมากครับข้อแนะนำนะถ้าเกิดลมอะไรเงี้ยอย่าใช้ลิฟต์นะครับได้ยินเสียงลมไหมฮะเสียงลมกำลังมาเริ่มเงียบนะครับน่าจะเข้าสู่ช่วงตาพายุแล้วภาษาญี่ปุ่นนะครับเบียร์อ่านว่าบิรุนะครับบิรุนะฮะถ้าจะสั่งเบียร์ก็บิรุนะฮะอันนี้คือเบียร์ซัปโปโรนะครับรสชาติดีมากนะฮะดุดทานอย่างบนยอดเขาก็ดีนะครับแก้มึนดีเพราะว่าตึกมันโยกตลอดเวลาเลยนะครับนี่ตึกก็ยังโยกอยู่เนี่ยน่าจะโยกอยู่ระดับ2-3นะครับเมื่อกี้ระดับ4เลยตอนหอบแรงๆนี่2-3สุดยอดจริงๆนะความสวยงามทางวิศวกรรมเลยแสดงว่าโรงแรมในเครือ APA พักได้หมดเลยนะครับเยี่ยมยอดมาก
แห่เงียบไปละน่าจะใกล้น่าจะเข้าสู่ช่วงตาพายุนะครับไม่มีฝนเลยนะมีแต่ลมเดี๋ยวผมเข้าไปฟังข่าวก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ต่อนะครับ